ช่วงนี้มาติดตามข่าวเด่นในรายการข่าวท้องถิ่นครับโดยอำเภอจตุรัสได้มีการร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิมอบถุงยังชีพพร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของลมพายุคาจิกิแล้วก็พายุหนองฟ้าครับโดยนางสิริพรนาคนิยมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิได้มีการมอบหมายให้นายเดชสนอคำในอำเภอจตุรัสพร้อมด้วยนางธีรพรสนอคำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิครับลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพพร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของลมพายุคาจิกิและพายุหนองฟ้าซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันหลายวันและก็ส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรโดยในครั้งนี้ก็มีการนำถุงยังชีพไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยจำนวน156ครัวเรือนครับแบ่งออกไป3จุดด้วยกันจุดที่1ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองลูกช้างหมู่ที่3ตำบลบ้านขามครับไปมอบให้กับประชาชนหมู่3บ้านหนองลูกช้าง118ครัวเรือนบ้านขาม2ครัวเรือนและบ้านห้วยจำนวน5ครัวเรือนครับจุดที่2ที่ศาลาหน้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลบ้านกอกครับไปมอบให้กับประชาชนหมู่2บ้านกอก11ครัวเรือนและหมู่2บ้านวังเสมา3ครัวเรือนด้วยกันส่วนจุดที่3ครับเป็นที่ศาลาวัดบ้านมะเกลือหมู่ที่6ตำบลบ้านกอกไปมอบให้กับประชาชนหมู่6บ้านมะเกลือจำนวน3ครัวเรือนและหมู่13ที่บ้านมะเกลืออีกจำนวน8ครัวเรือนด้วยกันครับ